ชอบไปเบลาพัดดีชอบไปเบลาชอบดอนดูเดี๋ยวอย่าดูมีนักเขาไปให้ยินถ่ายละชอบดอนดูนั่นเดี๋ยวจะเจอกันชอบเลยนี่พอเนี้ยถึงแล้วเนี่ยพุทธะจะพบเลยพุทธะสอสาถึงแล้วเลยก็ใช่เป็นนะนี่จะมันบุตรอุตะเคียนเลยแต่มาโอ้ก็เป็นมาอยู่แล้วใบแล้วก็จะเงียบยาวไว้ดีกว่าพอคือตลาดเรื่องนี้เด้อแต่มาไม่โดนแล้วแต่โอ้ได้เอาคนนี้เป็นดีกว่าพอแต่ที่จะเงียบ